เรื่องความเผ็ดความแน่นความฉุนวันนี้ต้องมือพริกขี้หนูพวงผมหมายพี่น้องวันนี้ต้องมือพริกขี้หนูพวงอันนี้เหมือนกับไข่กับแบบจะยังอ่อนดูผมหมายพี่น้องคือมันใกล้ถึงเม็ดสีส้มๆแดงๆผมหมายพี่น้องอันนี้นะโอ้โหน้ำตาให้แตกนะผมหมายพี่น้องอันนี้เหมือนยังอ่อนๆดูผมหมายพี่น้องเพราะว่าเริ่มเป็นเม็ดเป็นอย่างต้องกระเก็บมากินแล้วเพราะว่าไม่ได้กินเหมือนผมหมายพี่น้องปลูก